ธอหยิบเซรั่มให้เขาหน่อยเขาจะแต่งหน้าเร็วมีขาแล้วทำไมไม่เดินไปเองมึงอย่ามาขึ้นเสียงกับกูนะกูใช้แค่นี้ทำไม่ได้เหรอกูบอกแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ชอบคนเสียงดังแล้วก็อย่ามาเถียงกูบอกว่าอย่ามาเถียงพ่อแม่กูบอกตลอดเลยไอ้พวกคนเสียงดังๆอย่าเอามันมาทำผัวกูรู้อย่างนี้กูไม่ได้เอามึงมาเป็นผัวเลยอย่าขึ้นเสียงอย่ามาเถียงกูไม่ชอบแค่ให้เดินไปเอาเซรั่มแค่นี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอฮะแล้วก็อย่ามาขึ้นเสียงอย่ามาเถียงกูด้วยใช้แค่นี้เองทำไมทำไม่ได้เฮ้ยกูบอกว่าอย่าเถียงโอเค